วัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปไหนกันคะวันนี้ไปเที่ยวหมู่บ้านไทโอไปทางเรือค่ะเดินไปค่ะเดินไปท่าเรือ ไปท่าเรือ โอเคเอาเดินไปตอนนี้เรากำลังนั่งรอเรือไปไทโอจูเนียร์แอลลี่เสีย2 เหรียญแต่ว่าผู้ใหญ่เสียผู้ใหญ่เสีย5 เหรียญก็ 2 เหรียญค่ะหมู่บ้านชาวบ้าน 2 เหรียญ ไทโอค่ะ 2 เหรียญ25 เหรียญ25 เหรียญคงไม่ได้ทำบาปสบาย วันนี้จะไปกิน 2-1 นั่งเรือไปไทโอกันเฮ้ จ่าย2แถม1 เอาเรือยังไม่มาค่ะท่านมีท่านเฝ้าอยู่ท่านเฝ้าค่ะอายเขาอาย ค่ะ นี้ค่ะมาถึงไทโอแล้วนะคะเรือไปแล้วค่ะ เรือไปแล้ว กำลังจะไปเดินที่ตลาดค่ะหมู่บ้านชาวประมงค่ะ วันนี้ตั้งใจจะมาซื้ออะไรคะทั่วแดง วันนี้จะมากินหมึกค่ะ มีฟันเคี้ยวไหมคะ นี่ค่ะและวันนี้วันเกิดด้วยค่ะ เฮ้ย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอเคเพื่อนหมีจะมาซื้ออะไรวันนี้ซื้อหมึกให้เพื่อนแดง เพื่อนหมีมาเรือ มาเดินเล่นค่ะ มาเดินดูวิวสวยค่ะ เพื่อนหมีฝอยก่อนเมื่อกี้เพื่อนหมีเสียโอเค พวกเราเสียค่าเรือคนละ25 เหรียญนะคะ ทวดหมีพิเศษค่ะ ทวดหมี ผู้สูงอายุ2 เหรียญ 2 เหรียญ ค่ะ ราคาเต็ม 25ช่วยหมีทำบัตรผู้สูงอายุโชว์หน่อยสิคะ บัตรออโตพุสถ้าสมมุติว่าเราอายุ 65 ปีขึ้นไปนะคะ เราเอาพาสปอร์ตไปทำแล้วเราก็ใช้บัตรออโตพุสของเอลเดอรี่2 เหรียญ ขึ้นรถเมย์ก็ 2 เหรียญ แม่มาค่ะ ส่วนทวดแดงไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยเสีย 25 เหรียญ งั้นทวดหมีเลี้ยงหมึกทวดแดง โอเค รวย ไปเที่ยวกันนะ